วัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาให้ฟังครับฟังเสียงหัวใจผมสิเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ผมนอนอยู่ประมาณตี 3ครับผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินสวัสดีครับวันนี้เราจะมาใส่เสียง Sound Effect ให้กับคลิปของเรานะครับเพื่อให้คลิปของเรามีจังหวะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยเสียงนะครับยกตัวอย่างเช่นเสียงนาฬิกาเสียงหัวใจเสียงเคาะประตูหรือว่าเสียงหมาเห่านะครับขึ้นอยู่กับว่าคลิปของเราพูดถึงอะไรหรือว่าจะแต่งให้เป็นอย่างไรนะครับไปดูตัวอย่างกันเลยครับอันนี้ผมเตรียมไว้นะครับเป็นคลิปเปล่านะครับก่อนใส่เสียง Sound Effect เราไปฟังกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังครับฟังเสียงหัวใจผมสิเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ผมนอนอยู่ประมาณตี 3ครับผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่เสียง Sound Effect กันนะครับเป็นตัวอย่างครับเดี๋ยวลองไปดูเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังครับเรื่องตื่นเต้นนะครับเราก็ไปหา Sound Effect ที่เป็นแบบตื่นเต้นนะครับวิธีการนะครับแทรก Sound Effect เข้าไปที่ Audio ครับแล้วก็เลือก SFX Asset นะครับอันนี้ผมโหลดไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยโหลดก็เข้าไปที่รูปบ้านครับจิ้มคำว่าเลือกหมวด Sound Effect นะครับจากนั้นก็เลือกนะครับจังหวะที่ตื่นเต้นอันนี้ผมเลือกไว้นะครับ Music Effect เดี๋ยวเราลองฟังกันดูนะครับโอเคเราต้องลองฟังดูหลายๆซาวนะครับว่าซาวไหนที่เหมาะกับคลิปของเรานะครับเมื่อชอบใจนะครับเมื่อเหมาะสมกับคลิปของเราก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่ผมกดไปแล้วก็มันก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะครับแล้วเราก็ไปเลือกอันอื่นอีกนะครับปิดต่อไปนะครับเมื่อกี้ผมพูดว่าประมาณตี 3นะครับก็จะต้องเป็นเสียงนาฬิกาครับเดี๋ยวเราดูเสียงนาฬิกาเจอแล้วเสียงนาฬิกานะครับลองฟังดูนะครับเมื่อเราได้ Sound Effect ที่เราต้องการเราก็กดดาวน์โหลดนะครับจะขึ้นว่าติดตั้งแล้วเราก็กดปิดครับหลังจากนั้นนะครับเสียง Sound Effect ที่เราดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ใน SFX Asset นะครับเมื่อกี้ผมดาวน์โหลด Music Effect นะครับมาปุ๊บก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับนี่เราก็ลองฟังดูใส่ช่วงนี้นะครับใส่นะครับแล้วกดบวกครับจากนั้นก็ติ๊กถูกแล้วก็ลองฟังดูนะครับผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการประกอบเดี๋ยวต่อไปนะครับเราลองมาฟังกันดูว่าเราจะใส่ตรงช่วงที่เป็นบอกว่าตี 3นะครับเสียงหัวใจผมสิเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ผมนอนอยู่ประมาณตี 3ครับครับผมประมาณตี 3แล้วก็เอาเสียงนาฬิกาเข้าไปแทรกนะครับก็เข้าไปที่
Audio SFX เข้าไปที่นาฬิกานะครับก็ลองฟังเสียงนาฬิกาดูว่าเราชอบแบบไหนเราชอบนี้นะครับเราก็กดบวกเพื่อใช้เสียงนะครับแล้วกดติ๊กถูกครับลองฟังดูครับตีสามครับผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินครับผมตีสามก็น่าจะสักนาฬิกาก็ควรจะตีสัก3 ครั้งนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราได้เสียงมาครับเราก็ทำการตัดนะครับใช้หลักการเดียวกันกับการตัดไปที่กรรไกรตัดแยกแล้วก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่านตัดคลิปไปนะครับแล้วเราก็ลองฟังดู3ครับผมจากนั้นก็ทำการจิ้มไปที่ไฟล์เสียงเพลงแล้วก็ไปที่จุด3 จุดนะครับทางด้านซ้ายมือเพื่อทำการทำสำเนาครับก็จะมีคลิปเสียงทำสำเนาครับขึ้นมาครับแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มนะครับกดลงไปแล้วก็ลากนะครับเพื่อทำซ้ำขึ้นมาอีกครั้งครับอีกครั้งหนึ่งทำสำเนาแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มกดลากเพื่อจะทำให้นาฬิกาตีเป็น3 ครั้งครับลองฟังเสียงดูครับครับผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการใส่เสียง Sound Effect นะครับก็ตลอดคลิปก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วก็เข้าไปดูที่ท้ายคลิปนะครับการใส่เสียง Sound Effect จะทำให้คลิปของเราน่าสนใจมากขึ้นนะครับเสียง Sound Effect สามารถโหลดได้ในร้านค้าของโปรแกรม KineMaster นะครับหรือใน YouTube นะครับก็ไปโหลดใช้กันได้เลยนะครับไปลองใช้และลองโหลดดูนะครับว่าเสียงไหนจะเหมาะสมกับคลิปของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นที่จะมาเล่าให้ฟังครับฟังเสียงหัวใจผมสิเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ผมนอนอยู่ประมาณตีสามครับผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินแล้วก็มาเคาะประตูจากนั้นหมามันก็หอนครับผมก็เลยตกใจตื่นขึ้นมาครับโอ้ฝันไปครับ